มื่อพ.ศ. 2539ในสมัยนั้นที่ผมยังเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ผมมีเพื่อนสนิท3 คนนั่นคือไอ้ออสไอ้เก่งและไอ้ก้องไอ้เก่งกับไอ้ก้องเป็นพี่น้องกันครับพวกเราเป็นคนเชียงรายแต่ครั้งหนึ่งชีวิตจับพลัดจับผลูได้ไปกรีดยางอยู่ที่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาอำเภอสะเดาและที่นั่นแหละครับที่เป็นจุดจบของเพื่อนผมและเป็นจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ขนหัวลุกที่จะได้ส่งมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้สวัสดีครับพี่ตุ้ยติดมันผมชื่อพีนะครับขอเท้าความก่อนว่าพ่อของผมมีเพื่อนที่อยู่ภาคใต้คนหนึ่งชื่อลุงอาจมีสวนยางพารากว่า100 ไร่กรีดน้ำยางขายทุกปีซึ่งปีนั้นแกมาเที่ยวหาพ่อที่เชียงรายและชวนผมไปกรีดยางด้วยผมเองก็อยากจะลองดูจึงไปชวนเพื่อนซึ่งทุกคนก็ตกลงไปด้วยกันหมดจากนั้นพวกผมก็แบกเป้เดินทางลงใต้ไปพร้อมกับลุงอาจเลยครับลุงอาจอยู่ตัวคนเดียวเมียของแกเสียไปแล้วส่วนลูกสาวไปเรียนต่อที่เมืองนอกบ้านของลุงอาจอยู่ในสวนยางลักษณะเป็นบ้านไม้หลังใหญ่คล้ายโกดังพวกผม4 คนก็นอนรวมกันในห้องหนึ่งในบ้านพวกเราทำงานอยู่ที่นั่นจนเข้าสู่เดือนที่3นั่นเองก็มีเรื่องที่น่าสลดใจเกิดขึ้นกับเพื่อนของเราในกลุ่มครับวันนั้นเป็นช่วงเย็นผมกับไอ้ออสกำลังเตรียมถังเก็บน้ำยางอยู่ที่โกดังหลังบ้านก็เห็นไอ้ก้องแบกไอ้เก่งขี่หลังวิ่งออกมาจากสวนยางพาราอย่างหน้าตาตื่นและตะโกนบอกว่าไอ้เก่งซึ่งเป็นพี่ชายของมันถูกงูเห่ากัดที่คอผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแต่ไอ้ออสที่สติดีกว่าก็รีบวิ่งไปสตาร์ทรถกระบะของลุงอาจจากนั้นพวกเราก็พาไอ้เก่งไปที่โรงพยาบาลในตัวอำเภออย่างเร็วระหว่างทางผมเห็นไอ้ก้องนั่งก้มหน้าสลดไม่แม้แต่จะหันมองไอ้เก่งที่นอนกระสับกระส่ายน้ำลายฟูมปากอยู่หลังกระบะผมเข้าใจว่ามันคงเสียใจมากครับพวกเรามาถึงโรงพยาบาลช้ากว่าที่ควรมากเพราะเราไม่รู้จักที่ต้องคอยถามชาวบ้านข้างทางไปเรื่อยๆคาดว่าเสียเวลาไปต้องเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ผลก็คือไอ้เก่งเพื่อนของเราไม่รอดครับหมอบอกว่ามันโชคร้ายที่ถูกงูกัดตรงเส้นเลือดที่คอพอดีซึ่งทำให้พิษเข้าสู่หัวใจได้ไวขึ้นและที่ร้ายไปกว่านั้นคือไอ้เก่งมันเป็นภูมิแพ้ด้วยสาเหตุที่ว่ามานี้มันเลยช็อกเสียชีวิตหลังจากมาถึงโรงพยาบาลเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเราทุกคนพูดอะไรไม่ออกตาแดงเหมือนจะร้องไห้กันหมดมันเป็นความรู้สึกที่จุกอยู่ในอกจนบอกไม่ได้ภายหลังกลับจากโรงพยาบาลเราแจ้งให้ลุงอาจทราบเรื่องแกถึงกับตกใจจนหน้าซีดไปเลยเหมือนกันก่อนที่จะแสดงความเสียใจกับไอ้ก้องและปลอบใจพวกเราแล้วก็เป็นลุงอาจที่ให้ไอ้ก้องยืมโทรศัพท์ไอ้ก้องจึงโทรไปบอกแม่ของมันว่าไอ้เก่งเสียแล้วคุยไปก็ร้องไห้ไปด้วยแม่ของไอ้ก้องหรือว่าป้านิดได้บอกให้เอาศพของไอ้เก่งกลับไปทำพิธีที่บ้านซึ่งพวกเราก็รับปากว่าจะพาไอ้เก่งกลับบ้านเองเรื่องการขนย้ายศพนี้ลุงอาจเป็นธุระจัดการให้แกถามเราว่าจะขอให้มูลนิธิช่วยไปส่งหรือจะนำศพกลับไปเองเรา3 คนคุยกันแล้วก็ตกลงกันว่าจะขนย้ายศพกันเองครับเพราะไม่อยากให้มีเรื่องอะไรให้ยุ่งยากดังนั้นลุงอาจจึงให้ยืมรถตู้เก่าของแกมาคันหนึ่งและให้ไอ้ก้องเอาไว้ใช้ที่เชียงรายเลยนอกจากนี้ก็ให้ค่าเดินทางและค่าทำศพมาอีกจำนวนหนึ่งด้วยพวกเราขอบคุณแกมากๆครับเช้าวันต่อมาพวกเราลาลุงอาจเพื่อกลับเชียงรายแล้วไปรับศพไอ้เก่งที่โรงพยาบาลพอเคลียร์กับทางโรงพยาบาลและตำรวจเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาศพไอ้เก่งใส่โลงโปะด้วยน้ำแข็งบนตัวศพเพื่อรักษาสภาพไว้ให้นานที่สุดจากนั้นก็ยกขึ้นรถตู้ที่เราถอดเบาะนั่งข้างหลังออกเรียบร้อยแล้วก่อนออกจากโรงพยาบาลไอ้ก้องได้จุดธูปขึ้น1 ดอกยกมือไหว้และพูดกับโลงศพกลับบ้านเรานะเว้ยไอ้เก่งตามพวกกูมาจากนั้นมันก็ขึ้นรถ
ปักธูปในแก้วที่ใส่ทรายไว้นั่นเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่แม่ของไอ้ก้องบอกมาเราเชื่อว่าการขนย้ายศพไปที่ไกลๆนั้นต้องมีการจุดธูปบอกกับวิญญาณผู้ตายเพื่อให้เขาตามควันธูปไปกับเราโดยอย่าให้ธูปดับเด็ดขาดไม่อย่างนั้นวิญญาณผู้ตายก็จะตามต่อไม่ได้และหลงหายไประหว่างการเดินทางผมนั่งอยู่ข้างๆศพทำหน้าที่คอยต่อธูปที่จะหมดส่วนไอ้ก้องก็กำเหรียญบาทเต็มมือคอยโปรยระหว่างทางซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่าการโปรยเหรียญระหว่างทางก็คือการซื้อทางเพื่อให้วิญญาณผ่านไปได้ด้วยดีครับซึ่งไม่ได้โปรยบ่อยแต่อย่างใดอาจจะโปรยทุกๆ30หรือ50กิโลเมตรหรือโปรยตอนข้ามสะพานเป็นต้นอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันนะครับตลอดระยะทางออกจากสงขลาไอ้ก้องนั่งหน้าสลดไม่พูดไม่จาและดูเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากกว่าใครซึ่งแน่นอนละเพราะผู้ตายก็คือพี่ชายของมันนั่นเองจนมาถึงประจวบเราได้แวะร้านค้าข้างทางซื้อน้ำแข็งมาเปลี่ยนในโลงศพระหว่างที่ผมกับไอ้ก้องค่อยๆวางน้ำแข็งลงบนร่างของไอ้เก่งทีละก้อนทีละก้อนอยู่ๆไอ้ก้องก็ร้องสะดุ้งขึ้นผมจึงถามมันว่าเป็นอะไรไอ้เก่งจับแขนกูไว้มันพูดขึ้นพร้อมกับยื่นแขนให้ผมดูผมก็แทบไม่อยากจะเชื่อแต่เห็นว่าข้อมือของมันมีรอยแดงเหมือนคนบีบจริงๆผมจึงถามมันไปอีกรอบจริงเหรอวะดิไอ้เก่งมันต้องโกรธกูแน่ๆผมงงว่าไอ้เก่งจะโกรธไอ้ก้องเรื่องอะไรกันแต่ยังไม่ทันจะได้ถามไอ้ออสก็เข้ามาเร่งเราเพื่อจะได้ออกเดินทางกันต่อหลังจากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็ออกเดินทางต่อและมาถึงกรุงเทพครับเวลาประมาณ4 ทุ่มเราแวะกินข้าวต้มข้างทางผมกับไอ้ออสยืนอยู่หน้าร้านก็เห็นไอ้ก้องยังนั่งอยู่ที่รถในลักษณะหันหลังก้มหน้าผมถามไอ้ออสว่าไอ้ก้องไม่กินข้าวหรือไงพอขาดคำก็เห็นไอ้ก้องโผล่ออกมาจากหลังร้านข้าวต้มมันบอกว่าไปเข้าห้องน้ำมาเท่านั้นแหละผมเหลียวกลับไปมองที่รถทันทีและไม่พบใครนั่งอยู่ที่รถแล้วผมนี่ขนลุกไปหมดเลยครับเราออกจากร้านข้าวต้มมาผมเปลี่ยนเป็นคนขับไอ้ออสก็นั่งหลับอยู่ที่เบาะข้างคนขับส่วนไอ้ก้องนั่งอยู่ข้างหลังดื่มเบียร์กระป๋องอยู่เงียบๆเหมือนมีเรื่องให้กลุ้มใจพอพ้นออกจากกรุงเทพก็เกือบจะตี 2แล้วบรรยากาศถนนมันเงียบกริบนานๆทีถึงจะมีรถสวนทางมาผมขับรถไปอย่างง่วงๆจนตาแทบปิดกระทั่งเหมือนจะวูบไปครั้งหนึ่งก็ได้ยินเสียงใครเคาะโลงศพดังขึ้นผมถึงกับสะดุ้งและหายง่วงเป็นปลิดทิ้งเหลือบมองที่กระจกมองหลังก็เห็นเงาคนตะคุ่มลักษณะคล้ายไอ้เก่งนั่งก้มหน้าห้อยขาอยู่บนโลงศพผมถึงกับตาค้างไปเลยครับและจังหวะที่รถวิ่งผ่านเสาไฟฟ้าข้างทางแสงไฟสาดเข้ามาในรถผมก็เห็นใบหน้าของมันที่เขียวคล้ำหน้าสยดสยองแค่แวบเดียวเท่านั้นแหละผมก็รีบหันกลับมามองถนนข้างหน้าทันทีผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอผีหลอกนะครับวินาทีนี้หัวใจมันเต้นจนแทบจะระเบิดออกมาจากอกตัวสั่นไปหมดนิ่งค้างไปเป็นนาทีเหมือนกันก่อนจะได้สติและพูดออกมาลอยๆอีห่าเก่งกูเพื่อนมึงนะเว้ยหลอกกูทำไมผมพูดไปแค่นั้นแล้วก็ปลุกไอ้ออสให้ขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนไอ้ออสบอกว่านั่งเฉยๆแล้วจะหลับผมจึงเปลี่ยนให้มันมาขับรถส่วนผมก็ไปนั่งที่เบาะข้างคนขับแทนเรื่องผีไอ้เก่งหลอกผมยังไม่ได้บอกมันเพราะกลัวว่ามันจะกลัวแต่ก็แอบเรียบๆเคียงๆถามว่าตั้งแต่ขับรถกันมาเจอเรื่องผิดปกติอะไรในรถหรือเปล่ามันตอบว่าไม่มีอะไรนั่นแสดงว่าคงมีแค่ผมกับไอ้ก้องเท่านั้นที่โดนหลอกคิดแล้วก็น่าโมโหเหมือนกันนะครับเพื่อนกันยังมาหลอกกันได้พอนั่งรถต่อไปเรื่อยๆไม่นานผมก็เคลิ้มหลับไป
ตื่นขึ้นอีกทีก็ตอนที่ไอออสมันปลุกทุกคนในรถเวลานั้นเกือบจะตี 4แล้วไม่รู้ว่าถึงที่ไหนเพราะสองข้างทางมีแต่ไร่นาของชาวบ้านบรรยากาศมันมืดและเปลี่ยวมากรถของเราจอดสนิทอยู่ข้างทางไอออสบอกให้ผมกับไอ้ก้องลงไปช่วยกันดูรถว่าเป็นอะไรถึงสตาร์ทไม่ติดพวกเราเช็คที่กระโปรงหน้ารถเท่าที่ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วไอออสกับไอ้ก้องก็ยืนนิ่งไปอย่างมีพิรุธเหมือนพวกมัน2 คนมีเรื่องกังวลอยู่ในใจผมจึงถามไอออสไปไอออสก่อนที่รถจะดับมันมีอาการยังไงวะคือกูเบรกกระทันหันแล้วรถมันก็ดับไปเฉยเลยว่ะอ้าวแล้วมึงเบรกทำไมล่ะมีอะไรหรือเปล่าผมถามจี้ไปอีกไอออสเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะพูดต่อกูเห็นคนยืนขวางอยู่กลางถนนนะสิกูก็เลยเบรกใครวะบอกไปก็คงไม่เชื่อหรอกแต่กูเห็นไอ้เก่งมันตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆทุกคนเงียบไปหลายอึดใจก่อนที่ไอ้ก้องจะเดินไปเปิดท้ายรถตู้แล้วใช้มือตบฝาโลงอย่างแรงถึง 2-3 ครั้งแล้วมันก็พูดกับโลงศพไอ้ห่าเก่งมึงจะเอายังไงกับพวกกูมึงไม่ยอมใช่ไหมมึงอยากให้กูพูดความจริงใช่ไหมความจริงอะไรกันผมกับไอออสหันมองหน้ากันแบบงงๆจากนั้นไอ้ก้องก็หันหน้ามาและพูดกับเราพวกมึงรู้ปะกูนี่แหละเป็นคนฆ่าพี่ชายกูเองผมกับไอออสพูดอะไรไม่ออกเราแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองแล้วไอ้ก้องก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นว่าพวกมัน2 คนกำลังเก็บน้ำยางในสวนขณะนั้นมีงูเห่าขนาดเท่าท่อนแขนตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาใกล้เท้าของไอ้ก้องพอเห็นมันก็เตะสุดแรงแต่ใครจะคิดล่ะครับว่างูมันดันปลิวไปตกลงบนหลังของไอ้เก่งที่กำลังนั่งดูน้ำยางในถังอยู่พอช่วยกันเอามีดสับงูตัวนั้นจนตายไอ้เก่งก็เพิ่งออกอาการว่าถูกงูกัดไอ้ก้องจึงแบกไอ้เก่งออกมาจากสวนยางอย่างที่เคยเล่าจากเรื่องที่เล่านี้ใครได้ฟังก็ต้องคิดว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ไอ้ก้องมันไม่คิดอย่างนั้นมันเอาแต่โทษตัวเองที่ทำให้พี่ชายตายและที่ผีไอ้เก่งมาหลอกเราเพราะไม่พอใจมันไอ้ก้องมันคิดอย่างนี้ครับตรงนี้เองที่ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมไอ้ก้องมันดูกลุ้มใจมาตลอดทางที่แท้มันก็กลัวไอ้เก่งพี่ชายของมันจะมาเอาคืนมันนั่นเองตอนนั้นมึงตกใจก็เลยเตะงูใช่ไหมไอ้ออสถามไอ้ก้องแต่ถ้ากูไม่เตะงูไปไอ้เก่งมันคงไม่ถูกกัดหรอกกูนี่แหละฆาตกรกูจะไปมอบตัวพูดแบบนี้แล้วไอ้ก้องก็แหกปากดังๆพร้อมกับตบฝาโลงหลายทีด้วยอาการบ้าคลั่งแล้วมันก็พูดทั้งน้ำตามึงพอใจยังไอ้เก่งกูบอกทุกคนหมดแล้วมึงพอใจหรือยังวะผมกับไอ้ออสจึงต้องไปช่วยกันห้ามมันไว้แต่แล้วทันใดนั่นเองเครื่องยนต์ก็ติดขึ้นเหมือนมีใครไปสตาร์ททั้งที่พวกเรายืนอยู่นอกรถกันหมดผมกับไอ้ออสมองหน้ากันอย่างไม่อยากจะเชื่อแล้วไอ้ก้องมันก็หัวเราะเสียงดังอย่างสะใจเหมือนคนบ้าผมไม่รู้ว่ามันหัวเราะทำไมแล้วเราก็ลากมันขึ้นรถจากนั้นไอ้ออสก็เป็นคนขับรถครับแล้วพอเราพ้นจากตรงนั้นมาประมาณสัก5 กิโลเมตรและฟ้ายังไม่สว่างดีเราก็เห็นรถทัวร์พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง1 คันนอกนั้นก็มีรถกระบะ2-3 คันที่จอดนิ่งอยู่กลางทางในสภาพพังยับรถมอเตอร์ไซค์ล้มระเนระนาดหลายคันทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยและชาวบ้านกำลังวิ่งกันสับสนอยู่กลางถนนรถของเราวิ่งไปในเลนที่ตำรวจโบกให้ขณะที่ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นผมเห็นคนนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนบางคนก็นอนร้องโอดโอยอย่างเจ็บปวดเจ้าหน้าที่กู้ภัยหามเปลคนเจ็บขึ้นรถอย่างวุ่นวายเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจที่สุดในชีวิตของผมแล้วเมื่อพ้นจากอุบัติเหตุตรงนั้นมาไอ้ออสมันก็พูดขึ้นถ้าเมื่อตะกี้รถเราไม่ดับซะก่อนแล้ววิ่งมาเรื่อยๆล่ะจะเกิดอะไรขึ้นวะผมว่าไม่ต้องตอบก็รู้ว่าเราอาจมาเจออุบัติเหตุเข้าพอดีก็ได้เ
จะว่าไปแล้วต้องขอบคุณผีไอ้เก่งนะครับที่มันมาโผล่ขวางทางเราไว้ผมจึงพูดกับไอ้ก้องที่นั่งก้มหน้าสลดอยู่หลังรถดูสิไอ้ก้องกูว่าไอ้เก่งมันไม่ได้โกรธมึงหรอกมันแค่มาช่วยเราไอ้ก้องนั่งเงียบไม่พูดไม่จาผมว่ามันคงคิดได้เองว่าพี่ชายมันไม่ได้โกรธแค้นอะไรมันเลยและยังเป็นห่วงพวกเราเสมอในเวลาเกือบบ่ายเราก็มาถึงเชียงรายครับและมาถึงบ้านของไอ้ก้องในที่สุดป้านิดและชาวบ้านที่อยู่รอรับศพก็มาช่วยกันยกโลงศพลงแล้วเอาเข้าไปไว้ในบ้านคืนนั้นจึงเป็นคืนที่เริ่มทำพิธีศพของไอ้เก่งตามศาสนาเป็นคืนแรกพอจบเรื่องทั้งหมดนี้เราก็เหลือกันแค่3 คนและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมาครับ